อานาปานสติ การเจริญสติด้วยลมหายใจ เครื่องมือฝึกใจที่เปลี่ยนสมอง เปลี่ยนอารมณ์ และเปลี่ยนชีวิต สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยากชวนทุกท่านมาฝึกสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา นั่นคืออานาปานสติ หรือการรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดา แต่ความจริงนี่คือเทคนิคที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นทางสู่สติ สมาธิ ปัญญา ครบทั้ง3ในหนึ่งเดียว วันนี้เรามาดูให้ชัดว่าทำไมเพียงแค่รู้ลมหายใจจึงเปลี่ยนสมอง เปลี่ยนอารมณ์ และเปลี่ยนชีวิตได้ และจะเริ่มต้นอย่างไรให้ถูกต้อง 1. ลมหายใจ ครูผู้เงียบแต่ทรงพลัง ลมหายใจเป็นสิ่งที่ติดตัวเราตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเรียนเพิ่ม แต่กลับเป็นประตูที่พาใจกลับเข้าสู่ปัจจุบันขณะได้ทันที เหตุผลคือ ลมหายใจเกิดเฉพาะในขณะนี้ไม่สามารถหายใจในอดีตหรืออนาคตได้ ดังนั้นเมื่อเรารู้ลมหายใจ เราก็กลับมารู้ตัวในปัจจุบันขณะโดยอัตโนมัติ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ผู้มีสติในลมหายใจย่อมมีสติในทุกอิริยาบถ 2. มุมมองทางสมองทำไมอานาปานสติช่วยสงบใจได้จริง งานวิจัยสมัยใหม่พบว่า เมื่อเรารู้ลมหายใจอย่างต่อเนื่อง สมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัว ความเครียด ความโกรธจะทำงานลดลง ขณะเดียวกัน สมองส่วนที่เกี่ยวกับการคิดอย่างมีเหตุผล ควบคุมอารมณ์ วางแผน และตัดสินใจจะทำงานดีขึ้น นั่นหมายความว่า ความเครียดลดลง ใจสงบขึ้น อารมณ์เสถียรขึ้น สมาธิและปัญญาเพิ่มขึ้น นี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อกว่า 2,600 ปีแล้ว 3. วิธีฝึกอานาปานสติแบบง่ายที่สุดแต่ได้ผลจริง ให้ทดลองตามไปพร้อมกันได้เลย ขั้นที่ 1. ตั้งกายให้สบาย จะนั่งบนพื้น บนเก้าอี้ หรือเอนตัวเล็กน้อยก็ได้ หลักคือไม่เกร็ง ไม่บังคับร่างกาย ขั้นที่ 2. หลับตาเบาๆ หรือมองต่ำ ปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องยาว ไม่ต้องสั้น ขั้นที่ 3. รู้เฉยๆว่ากำลังหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ต้องเอาชนะลมหายใจ แค่มีสติรับรู้มันเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ขั้นที่ 4. ถ้าใจหนีแค่รู้แล้วกลับมา ใจเผลอไปคิดไม่ใช่ความผิด การรู้ทันว่าเผลอและพาใจกลับมา นี่แหละคือการฝึกที่แท้จริง ทุกครั้งที่กลับมา ใจจะมีกำลังขึ้นทีละนิด แม้จะไม่รู้สึกทันที แต่กำลังของใจเพิ่มขึ้นจริง เหมือนคนยกน้ำหนัก 4. อานาปานสติไม่ใช่การหนีปัญหา แต่การตั้งหลัก คนส่วนใหญ่เวลามีความเครียดมักจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือหาทางดับอารมณ์ด้วยสิ่งภายนอก แต่การรู้ลมหายใจคือการฝึกให้ใจอยู่กับความจริงอย่างมั่นคง เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะเห็นอารมณ์ชัด รู้ทันความคิดเร็ว และไม่ถูกความโกรธ ความกลัว ความฟุ้งซ่านพาไปเหมือนเมื่อก่อน ใจที่ตั้งมั่นคือฐานของปัญญา ปัญญาที่เห็นความจริงคือทางออกจากทุกข์ นี่แหละคือเหตุผลว่าเพียงการรู้ลมหายใจจึงนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้ 5. ภาพเปรียบเทียบที่จะช่วยให้ฝึกได้ง่ายขึ้น ลองนึกภาพลมหายใจเป็นเสาเข็มของจิต ส่วนความคิดเปรียบเหมือนคลื่นลมบนผิวน้ำ เราจับเสาเข็มไว้ไม่ใช่เพื่อหยุดคลื่น แต่เพื่อไม่ให้เราถูกคลื่นพัดหายไป เมื่อจับลมหายใจไว้อย่างแผ่วเบา ใจจะมั่นคงขึ้น และเมื่อใจมั่นคง ความคิดฟุ้งซ่านย่อมเบาบางลงเอง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไล่ 6. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อฝึกอย่างต่อเนื่อง หากคุณฝึกเพียงวันละ 5-10 นาทีเป็นอย่างน้อย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ใจสงบและนิ่งง่ายขึ้น อารมณ์ไม่ขึ้นลงด้วยเรื่องเล็กน้อย การตัดสินใจดีขึ้น เพราะคิดชัดเจนขึ้น ความเครียดลดลงอย่างชัดเจน นอนหลับดีขึ้น และที่สำคัญคือเห็นความจริงของใจตามที่เป็น นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่ยั่งยืนที่สุด 7. เชิญชวนให้ลงมือปฏิบัติ
การฟังธรรมให้แรงบันดาลใจ แต่การลงมือฝึกเท่านั้นที่เปลี่ยนชีวิตได้ เริ่มวันนี้เลย เพียงหลับตา หายใจเข้า รู้ หายใจออก ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องนิ่ง ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่รู้ต่อเนื่องอย่างอ่อนโยน ทำเช่นนี้วันหนึ่ง คุณจะพบด้วยตัวเองว่า ลมหายใจธรรมดานี่แหละ คือประตูสู่ความสงบ สมาธิและปัญญา และเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนสมอง เปลี่ยนอารมณ์ และเปลี่ยนชีวิตได้จริง ขอให้ทุกท่านมีความสุขและกำลังใจในการเจริญสติครับ สาธุ